จำไว้นะครับถ้ามันง่ายไปหมดทุกอย่างคงไม่เรียกว่าชีวิตเพราะชีวิตมันต้องผ่านอะไรตั้งมากมายและต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างกว่าจะประสบความสำเร็จเจ็บก็ทนเอาเสียใจก็ต้องทนเอาไม่ไหวก็ต้องบอกว่าไหวนะครับถ้าเหนื่อยก็นั่งพักกินน้ำกินข้าวนอนให้พอแล้วก็ต้องตื่นมาสู้ต่อชีวิตมันไม่ง่ายก็จริงแต่มันก็ไม่ยากจนเกินไปสู้ๆนะเป็นคำเดียวที่ใช้ได้ในตอนนี้